ทุกคนรู้เปล่าว่าการที่เรารู้สึกอิจฉาคนอื่นอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเรานิสัยไม่ดีนะแต่มันแปลว่าตอนเนี้ยลึกๆของเราอ่ะกำลังต้องการอะไรบางอย่างที่ตัวตนของเราในตอนเนี้ยยังไม่มีไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่ดีแฟนที่ดีสุขภาพที่ดีเอาจริงคือพิวเชื่อว่าทุกคนบนโลกเนี้ยไม่มีใครอยากจะอิจฉาคนอื่นหรอกลึกๆเราก็รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนแบบนั้นความอิจฉามันเป็นความรู้สึกที่ปกติมากๆเพราะเราทุกคนคือมนุษย์แล้วบางทีอ่ะเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วสิ่งเนี้ยมันก็ทำให้เราอ่ะกลับมารู้สึกแย่กับตัวเองมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นทั้งที่บางทีแล้วอะความต้องการจริงๆของเราอะอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ความอิจฉามันมาตอนไหนมันจะมาในตอนที่เราอะกำลังเห็นใครบางคนเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแต่แทนที่เราอะจะมองเขาเป็นแรงบันดาลใจเรากลับอิจฉาเขาเพราะว่าเราอะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วเราก็มานั่งด้อยค่าตัวเองว่าโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกเขาเก่งกว่าฉันตั้งเยอะเอาจริงๆแล้วอะความอิจฉามันก็คือความรู้สึกลึกๆที่เราอะชื่นชมเขาแต่เราอะไม่อยากจะยอมรับมันว่าเราอะชื่นชมเขานะเพราะบางทีคนคนนั้นนะเขาอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าก็เรียนมาเหมือนกันก็โตมาด้วยกันทำไมตอนนี้เขาได้ดีกว่าเราล่ะคือเราอะไม่ได้เกลียดเขาหรอกแต่เราอะอยากจะเชื่อว่าถ้าเขามีสิ่งนั้นได้อะเราก็มีสิ่งนั้นได้เหมือนกันทุกวินาทีที่เราเอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะมันก็คือทุกวินาทีที่เราเสียไปในการทำตัวเองให้ดีขึ้นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นความอิจฉามันดูดพลังงานจากเราเยอะมากๆเอาเวลาไปโฟกัสว่าวันนี้เขาทำอะไรกินอะไรใช้ชีวิตยังไงประสบความสำเร็จยังไงคือวันๆหนึ่งก็คือหมดไปกับเรื่องอะไรแบบเนี้ยแล้วคือเราจะเอาเวลาที่ไหนมาโฟกัสเรื่องตัวเองก่อนดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสียเวลาไปกับการอิจฉาคนอื่นแล้วก็อยากเอาเวลาเหล่านั้นนะมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนี่ก็คือ4สเต็ปที่พี่อยากจะมาแชร์กับทุกคนในวันนี้นะคะอย่างแรกเลยคือการยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกอิจฉาอยู่คือข้อเนี้ยใครทำได้อะคือพี่รู้สึกว่าเก่งมากๆเพราะว่ามันเป็นข้อที่พี่รู้สึกว่ามันยากมากอะที่คนคนนึงจะยอมรับกับตัวเองว่าฉันกำลังอิจฉาคนอื่นนะการที่เราอะยอมรับกับตัวเองตรงๆอะว่าตอนเนี้ยเรากำลังรู้สึกอิจฉาอยู่อะมันคือการที่เราอะไม่ปล่อยให้อารมณ์อิจฉานั้นอะมาควบคุมเราแต่เราอะเลือกที่จะควบคุมอารมณ์อิจฉานั้นแทนและอันเนี้ยแหละที่เราเริ่มยอมรับกับตัวเองอะมันก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาของตัวเราเองอย่างที่2ให้เปลี่ยนความอิจฉาเป็นคำถามให้เราลองถามตัวเองดูว่าสิ่งที่เรากำลังอิจฉาอยู่อะมันคืออะไรเพราะเขาหุ่นดีไหมเพราะเขาสุขภาพดีไหมเพราะเขามีแฟนที่ดีไหมหรือว่าเพราะอะไรพอเรารู้แล้วอะให้เราถามว่าแล้วเราอะอยากจะมีสิ่งที่เขามีไหมถ้าคำตอบคือใช่มันก็คือคำใบ้จากภายในของเราว่าโอเคเราอิจฉาเขาเพราะว่าเราอะอยากจะมีแบบเขาเราไม่ต้องไปมองเขาเป็นคู่แข่งเราไม่ต้องมองเขาเป็นศัตรูคู่อาฆาตอะไรทั้งสิ้นให้มองเขาเป็นแบบอย่างให้มองเขาเป็นคนที่เราชื่นชมมองเขาเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันอย่างที่3ให้หาหลักฐานต่อว่าเราสามารถทำได้คือส่วนใหญ่อะความรู้สึกอิจฉามันมาจากความคิดที่ว่าเราอะเชื่อว่าเราไม่สามารถเป็นแบบเขาได้เราก็เลยอิจฉาเขาดังนั้นเราถึงต้องหาหลักฐานอะไรบางอย่างที่จะทำให้สมองของเราอะเชื่อว่ามันไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้แต่มันคือทุกคนสามารถทำได้คือไม่ว่าสิ่งที่เราต้องการอะคืออะไรไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดีหุ่นดีดูดีหรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตให้เราอะหาตัวอย่างที่เรารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับสถานการณ์ของเรามากที่สุดหมายความว่าอะไรให้เราอะหาตัวอย่างของคนที่เขาอะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรามาก่อนคือถ้าสมมติตอนเนี้ยเราน้ำหนัก60 โลแล้วเราอยากจะลดน้ำหนักให้เหลือ50 โลแทนที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาหุ่นดีมาตั้งแต่เกิดคือมันไม่ใช่นึกออกปะคือเราก็ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเคยน้ำหนัก60 โลมาก่อนแล้วเขาลดน้ำหนักได้กลายเป็นคนที่หุ่นดีขึ้นสิ่งสำคัญก็คือเราไม่ควรเลือกตัวอย่างที่มันไม่ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันของเราถ้าเกิดตอนนี้เราน้ำหนัก70 โล60 โลแล้วเราไปเลือกตัวอย่างของคนที่เขาหุ่นดีมาตั้งแต่เกิดแล้วเราจะมีแรงบันดาลใจจากไหนคือเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เกิดมาผอมแบบเขาฉันไม่ได้เกิดมาหุ่นดีแบบเขายังไงฉันก็ลดไม่ได้แน่ๆเลยทั้งที่ความจริงคนที่เขาลดน้ำหนักจาก70เหลือ50 80เหลือ50คือมันมีเยอะมากๆแบบเยอะมากๆแต่คือเราไม่เคยไปนั่งหาข้อมูลไงว่าเฮ้ยมันมีตัวอย่างคนแบบนี้นะมันก็เลยทำให้เราคิดไปเองว่าเราไม่สามารถเป็นคนที่หุ่นดีได้เพราะตัวอย่างที่เราดูคืออะไรนางแบบ Victoria's Secretทำไมเราไม่ไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักล่ะทำไมเราไม่ไปดูคนที่เขาเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราตอนนี้ล่ะ
เห็นปะคือมันจริงๆมันง่ายๆแค่นี้เลยอะคือแค่หาตัวอย่างของคนที่เขาเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราแค่นั้นเลยแล้วสมองของเราอะมันจะเชื่อว่าเราอะสามารถเป็นคนแบบนั้นได้เราสามารถลดความอ้วนได้เราสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้คือตัวอย่างบนโลกใบนี้มันมีเยอะมากๆให้หาสิ่งที่มันตรงกับเรามากที่สุดให้หาคนที่เขาอยู่ในจุดที่เราอยากจะเป็นแล้วในอดีตเขาเคยอยู่ในจุดเดียวกับเรามาก่อนขั้นตอนสุดท้ายคือการเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจต่อไปเนี้ยเวลาที่เราอะรู้สึกว่าเราอิจฉาใครก็แล้วแต่อย่าให้ความรู้สึกอิจฉานั้นอะมาควบคุมเราแต่ให้เราอะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นอะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราถ้าตอนเนี้ยเรากำลังอิจฉาคนที่เขาหุ่นดีวันนี้เราลองลุกขึ้นมาเดิน10 นาทีไหมถ้าตอนนี้เรากำลังอิจฉาคนที่เขาพูดเก่งเราลองฝึกกับตัวเองหน้ากระจก5 นาทีไหมความอิจฉามันไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่การที่เรารู้สึกอิจฉาเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่คิดจะพัฒนาอะไรเลยสำหรับพิวรู้สึกว่ามันผิดคือมันไม่ได้ผิดต่อใครนะแต่มันผิดต่อตัวเราเองเนี่ยแหละคือเรารู้อยู่ลึกๆอะว่าเราอะสามารถเป็นคนที่ดีกว่าตอนนี้ได้อะแต่เราเลือกที่จะไม่เปลี่ยนตัวเองอะเราเลือกที่จะไม่ทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นอะคือความอิจฉามันจะดึงเราลงหรือดันเราขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับ mindset ของเราล้วนๆว่าเราอะต้องการจะให้มันพาเราไปในทิศทางไหนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนอื่นแต่เราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นต่อไปนี้นะคะทุกครั้งที่เราคิดว่าทำไมเราไม่เป็นแบบเขาบ้างนะให้ทุกคนหยุดแล้วก็คิดกับตัวเองว่าแล้วทำไมเราจะเป็นแบบเขาไม่ได้อะแน่นอนว่าเราเป็นได้เราทุกคนสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้คือใครบอกว่าไม่ได้คือพิวไม่เชื่อพิวรู้สึกว่าพิวจะไม่มีทางเชื่อว่าเราไม่สามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้อะคือมันไม่จริงคือเราอะไม่ได้อิจฉาเขาเพราะว่าเราอะเป็นคนไม่ดีเราไม่ได้อิจฉาเขาเพราะว่าเราเกลียดเขาแต่เราอะอิจฉาเขาเพราะว่าลึกๆอะเรารู้ว่าเราอะสามารถเป็นคนแบบนั้นได้เราสามารถมีในสิ่งที่เขามีได้เราสามารถเป็นในสิ่งที่เขาเป็นได้แต่เราอะเลือกที่จะอยู่ที่เดิมเราเลยไม่สามารถเป็นตัวตนของเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้อารมณ์อิจฉามันเป็นอารมณ์ที่ทุกคนอะรู้สึกและทุกคนก็ซัฟเฟอร์จากมันมากๆแต่ว่าพิวรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะความอิจฉามันคือพลังที่ยิ่งใหญ่มากที่จะทำให้เราอะอยากจะเป็นตัวตนของเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นมันจะผลักเราไปได้ไกลมากๆถ้าเราเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็กลับมารู้สึกแย่กับตัวเองอะมองเขาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะได้ดันตัวเราไปข้างหน้ามองว่าเขาทำได้เราก็ทำได้เขากำลังแสดงให้เราเห็นว่าเขาทำได้นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเราทำแบบเขาเราก็สามารถเป็นแบบเขาได้เหมือนกันด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอิจฉาพิวรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ที่เราก็รู้แหละว่าเราไม่อยากรู้สึกแบบนั้นแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะควบคุมความรู้สึกนี้ยังไงพิวก็เลยรู้สึกว่าคนที่สามารถยอมรับกับตัวเองตรงๆได้ว่าตอนนี้เรากำลังอิจฉาอยู่คือทำไมเก่งจังเพราะว่าการที่เรายอมรับได้มันเหมือนเปิดประตูให้เราว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถมีแบบเขาได้มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำขั้นตอนที่1ได้ขั้นตอนที่2 3 4มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลยตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยความอิจฉามันเป็นความรู้สึกที่แย่พิวบอกเลยว่าไม่จริงคือถ้าทุกคนสามารถเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจได้พิวบอกเลยว่าทุกอย่างบนโลกเนี้ยคือมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จริงๆคือถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ถ้าเขาเป็นได้เราก็เป็นได้อย่าให้ความเชื่ออะไรผิดๆมาฉุดลั้งเราจะขัดขวางเราไม่ให้เป็นตัวตนของเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดก่อนจบคลิปนี้นะคะก็มีการบ้านมาให้ทุกคนทำเหมือนเดิมอย่างแรกให้ทุกคนลองคิดว่าช่วงเนี้ยเรากำลังรู้สึกว่าเราอิจฉาใครเพื่อนใกล้ตัวอินฟลูดาราหรือคนรู้จักใครก็ได้ให้เราเขียนออกมาว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกว่าเราอิจฉาใครอยู่อย่างที่2เรากำลังรู้สึกว่าเราอิจฉาเขาเรื่องอะไรเป็นเพราะเขาหุ่นดีเป็นเพราะเขาชีวิตดีเป็นเพราะเขาสุขภาพดีเป็นเพราะอะไรเราก็ถามตัวเองต่อว่าเราอยากจะมีแบบเขาไหมอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆอย่างที่3ให้ทุกคนเลือก1อย่างเล็กๆที่ทุกคนจะทำในสัปดาห์นี้ยกตัวอย่างถ้าตอนนี้กำลังรู้สึกอิจฉาคนที่เขาพูดเก่งก็ให้เราฝึกพูดกับตัวเองในกระจกเป็นเวลา5 นาทีหรือถ้าเกิดว่าเราอิจฉาคนหุ่นดีเราก็ลองออกกำลังกายสัก10 นาทีเลือกทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเรากำลังเข้าใกล้ตัวตนที่เราอยากจะเป็นมากขึ้นขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวนะคะพิวเชื่อว่าการที่เรารู้สึกอิจฉามันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีอย่างแน่นอนทุกครั้งที่ทุกคนรู้สึกอิจฉาก็อย่าน้อยใจตัวเองนะคะแต่ว่าให้เปลี่ยนความรู้สึกอิจฉานั้นเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย